สวัสดีครับผมนายแพทย์จักริวัฒน์ครับเมื่อเดือนที่แล้วนะครับผมได้เดินทางกลับมาจากประเทศนิวซีแลนด์นะครับซึ่งครั้งนี้นะครับเป็นครั้งที่สองนะครับภายในปีนี้เนี่ยได้ผมได้มีโอกาสที่ไปเยี่ยมเมืองออกแลนด์ในประเทศนิวซีแลนด์นะครับประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยนะครับเป็นประเทศที่ผมชอบมากเลยนะครับแล้วพี่น้องชาวไทยที่ผมเจอที่นั่นเนี่ยก็ใจดีและเป็นมิตรกันมากๆเลยนะครับคราวนี้นะครับในประเทศนิวซีแลนด์เนี่ย แล้วก็มี CMAC Meeting เหมือนเดิมนะครับที่เราได้คุยกันเกี่ยวกับสุขภาพและการแพทย์นะครับแล้วเราได้คุยกันอย่างเป็นการสนุกมากเลยนะครับคุยหลายชั่วโมงเลยนะครับสิ่งที่สำคัญที่ผมได้พูดกันในมีติ้งนี้นะครับก็เหมือนทุกครั้งเนี่ยว่าถ้าเรามีถ้าเราเป็นหวัดนะครับถ้าเราสุขภาพไม่ดีถ้าเรามีอาการต่างๆเนี่ยเราควรที่จะไปเจอหมอนะครับเราควรที่จะไปเจอแพทย์ของเรานะครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าคุณหมอเนี่ยนะครับเป็นเป็นผู้ดูแลรับใช้ทุกท่านและคนไข้เนี่ยนะครับก็เป็นเจ้านายของหมอนะครับอันนี้สำคัญมากเลยนะครับที่เราต้องจำไว้ตลอดเลยว่าเราคือเจ้านายของหมอคนไข้คือเจ้านายของหมอนะครับอ่ผมได้เห็นคอมเมนต์ใน Facebook ของผมจากท่านหนึ่งนะครับที่บอกว่าเนี่ยอืม เขาอยากจะรู้ว่าในมีติ้งเนี่ยเราคุยอะไรกันบ้างและการรักษาเบื้องต้นต่างๆของโรคต่างๆเนี่ยมันคืออะไรบ้างที่เราคุยกันมานะครับในมีติ้งนั้นครับเราคุยกันหลายท็อปิกมากนะครับเราคุยกันนานมากเกี่ยวกับหลายๆโรคเกี่ยวกับหลายๆหลายๆ ailments นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในวิดีโอนี้นะครับและในวิดีโอหน้านะครับ ผมอยากจะคุยกันเกี่ยวกับท็อปิกใหญ่ๆนะครับท็อปิกที่เราใช้เวลานานๆคุยกันในมีติ้งที่นิวซีแลนด์นะครับแล้ววันนี้นะครับผมจะอยากจะคุยเกี่ยวกับท็อปิกที่สำคัญมากนะครับท็อปิกเกี่ยวกับการเจ็บหน้าอกแบบ stable angina นะครับผมหวังว่าเนี่ยทุกท่านจะได้ความรู้ใหม่ๆนะครับจากวิดีโอนี้แล้วก็นำข้อมูลในวิดีโอนี้ไปคุยกับ primary care doctor หรือหมอประจำบ้านของท่าน มีท่านหนึ่งในมีติ้งนึงนะครับได้บอกผมว่าเนี่ยเขามีการเจ็บหน้าอกนะครับตอนเขาขึ้นบันไดตอนเขายกของตอนเขาออกแรงเนี่ยเขาจะมีการเจ็บหน้าอกหายใจไม่ออกและรู้สึกเหนื่อยนะครับแล้วตอนเขาได้พักประมาณสัก5 นาทีเนี่ยการเจ็บหน้าอกทุกอย่างเขาเนี่ยก็จะหายไปเลยนะครับผมได้บอกท่านนี้นะครับว่ามันสำคัญมากนะครับที่เขาต้องไปเจอกับหมอประจำบ้านของเขาและบอกอาการต่างๆของหมอของเขาทันทีเลยนะครับและผมสันนิษฐานว่าเนี่ยหมอของท่านนี้นะครับจะตรวจเช็คหัวใจและปอดของท่านนี้นะครับแต่ว่าตอนผมฟังอาการของท่านนี้นะครับการที่เจ็บหน้าอกตอนออกแรงนะครับตอนใช้กำลังเรามีการเจ็บหน้าอกเนี่ยแล้วตอนหยุดเนี่ยตอนได้นั่งพักหรือต่างๆเนี่ยอาการเจ็บหน้าอกของเขาจะหายไปทันทีเลยนะครับทำให้ผมคิดว่าเนี่ยทำให้ผมคิดและสันนิษฐานว่าเนี่ยอาการเจ็บหน้าอกของเขาเนี่ยเป็นอาการเจ็บหน้าอกแบบอะไรที่เราเรียกว่า stable angina นะครับพูดง่ายๆนะครับการเจ็บหน้าอกแบบ stable angina อย่างนี้นะครับที่คนไข้คนนี้เป็นเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าเส้นเลือดนะครับที่นำเลือดและเลือดที่มีอัตราออกซิเจนสูงในมาหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อของหัวใจเนี่ยมันตีบลงนะครับเส้นเลือด2 เส้นนี้ที่นำเลือดมาหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจเรียกว่า coronary artery นะครับมันตีบลงเพราะว่ามันมีหินปูนมีไขมันมีคอเลสเตอรอลเนี่ยมาเกาะในผนังในของเส้นเลือดนะครับที่นำเลือดมาหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อของหัวใจนะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นตอนคนไข้ออกแรงตอนคนไข้ต้องใช้แรงงานเนี่ยมันกล้ามเนื้อของหัวใจนะครับมันต้องการเลือดมากขึ้นเพราะมันต้องปั๊มแรงขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็เพราะว่าคนไข้เนี่ยมีคอเลสเตอรอลหรือมีหินปูนเกาะในเส้นเลือดที่นำเลือดมาหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยเลือดมันไม่พอนะครับเลือดมันหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อของคนไข้ไม่พอตอนคนไข้ต้องใช้แรงตอนคนไข้ออกแรงทำให้คนไข้มีอาการเจ็บหน้าอกหรือเจ็บหัวใจนะครับการที่เส้นเลือดที่นำเลือดเนี่ยมาหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อของใจคนไข้นะมีหินปูนเกาะหรือมันตีบลงเนี่ยอันนี้นะครับภาวะนี้เนี่ยเราเรียกมันว่า coronary artery disease นะครับเพราะฉะนั้นเราพูดได้ใช่ไหมครับว่า coronary artery disease เนี่ยหรือการที่เส้นเลือดที่นำเลือดมาหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจของคนไข้ตีบลงเนี่ยเป็
เป็นสาเหตุเนี่ยที่คนไข้เป็นการเจ็บหน้าอกแบบที่เราเรียกว่า stable angina เพื่อจะให้เข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับการเจ็บหน้าอกแบบ stable angina นะครับผมอยากจะอธิบายเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับหัวใจนะครับเพื่อทุกท่านจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับจะได้เห็น big picture หรือว่าเห็นภาพรวมๆเกี่ยวกับโลกนี้นะครับหัวใจของเรานะครับมีหน้าที่สำคัญมากเลยนะครับหัวใจเราเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อที่สำคัญมากเลยนะครับหัวใจเราเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้างหัวใจเราเนี่ยมีหน้าที่ปั๊มเลือดไปทั่วร่างกายของเรานะครับเป็นคล้ายๆแบบ circulatory system หรือหัวใจเนี่ยเป็นหัวหน้าระบบหมุนเวียนโลหิตในร่างกายของเรานะครับทุกส่วนในร่างกายของเรานะครับต้องการออกซิเจนหมดเพื่อความอยู่รอดใช่ไหมครับสมองของเราผิวหนังของเราอวัยวะทุกอย่างกล้ามเนื้อของร่างกายของเราเนี่ยต้องการออกซิเจนหมดนะครับหัวใจของเราเนี่ยจะปั๊มเลือดที่มีอัตราออกซิเจนสูงนะครับเข้าไปในหลอดเลือดแดงของเรานะครับหรือเขาเรียกว่า artery นะครับและเลือดที่มีอัตราออกซิเจนสูงในหลอดเลือดแดงของเราเนี่ยก็จะเดินทางไปทั่วร่างกายของเราเลยนะครับและปล่อยออกซิเจนไปทุกอวัยวะในร่างกายของเราผิวหนังสมองต่างๆนะครับเพื่อความอยู่รอดของมันนะครับและในเวลาเดียวกันนะครับเลือดที่ไม่ค่อยมีออกซิเจนแล้วหรือเลือดที่มีอัตราออกซิเจนต่ำเนี่ยก็จะเข้าไปในหลอดเลือดดำนะครับหรือว่าเวนนะครับซึ่งหลอดเลือดดำเนี่ยที่มีออกซิเจนที่ในหลอดเลือดดำเนี่ยมีอัตราออกซิเจนต่ำเนี่ยหลอดเลือดดำก็จะนำเลือดเหล่านี้เนี่ยที่มีอัตราออกซิเจนต่ำเนี่ยกลับมาสู่หัวใจนะครับและหัวใจเนี่ยก็จะปั๊มเลือดที่มีอัตราออกซิเจนต่ำเนี่ยเข้าไปในปอดนะครับและตอนนี้เนี่ยเลือดที่มีอัตราออกซิเจนต่ำตอนอยู่ในปอดแล้วเนี่ยก็สามารถจับออกซิเจนที่เราหายใจเข้ามาและเลือดที่มีอัตราออกซิเจนต่ำเนี่ยก็กลายเป็นเลือดที่มีอัตราออกซิเจนสูงเหมือนเดิมนะครับอันนี้คือหน้าที่ของหัวใจนะคือระบบหมุนเวียนของเลือดนะครับเอาเลือดที่มีอัตราออกซิเจนสูงเนี่ยปั๊มเข้าไปในหลอดเลือดแดงซึ่งจะให้เลือดพวกนี้เนี่ยไปหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อต่างๆอวัยวะต่างๆในร่างกายของเราแล้วตอนเลือดเนี่ยไม่มีออกซิเจนแล้วเนี่ยเลือดจะกลับเข้ามาในหลอดเลือดดำนะครับและเลือดที่ไม่มีออกซิเจนนี้เนี่ยจะกลับมาสู่หัวใจนะครับแล้วหัวใจก็จะปั๊มเข้าไปในปอดเหมือนเดิมซึ่งเลือดเหล่านี้นะก็จะรับออกซิเจนเหมือนเดิมมันนี่คือระบบหมุนเวียนของเลือดในร่างกายอีกสักนิดหนึ่งเกี่ยวกับหัวใจของเรานะครับหัวใจของเรานะครับมี4ห้องนะครับมีfour chambers นะครับ four chambers of the heart มี4ห้องในหัวใจนะครับด้านขวาของหัวใจมี right atrium right ventricle ด้านซ้ายของหัวใจมี left atrium และ left ventricle นะครับส่วนมากนะครับด้านขวาของหัวใจเนี่ยจะได้รับเลือดที่ไม่ค่อยมีออกซิเจนหรือมีอัตราออกซิเจนต่ำนะครับด้านซ้ายของหัวใจเนี่ยจะได้รับเลือดที่มีออกซิเจนสูงอัตราออกซิเจนสูงและด้านซ้ายของหัวใจจะปั๊มเลือดที่มีอัตราออกซิเจนสูงเนี่ยไปทั่วร่างกายนะครับมันเป็นยังไงมันเป็นอย่างนี้นะครับช่วงบนของร่างกายนะครับที่ไม่ค่อยมีออกซิเจนเนี่ยเลือดทั้งหมดเนี่ยจะเข้ามาในด้านขวาช่วงบนของหัวใจที่เขาเรียกว่า right atrium เนี่ยผ่านเส้นเลือดที่เขาเรียกว่า superior vena cava นะครับแล้วก็ช่วงล่างของร่างกายเลือดช่วงล่างของร่างกายเนี่ยที่ไม่ค่อยมีออกซิเจนเนี่ยจะนำเลือดเหล่านี้นะเข้ามาในด้านขวาช่วงบนของหัวใจเหมือนกันคือ right atrium เนี่ยผ่านเส้นเลือดที่เราเรียกว่า inferior vena cava นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเลือดที่ไม่ค่อยมีออกซิเจนเลยเนี่ยหรืออัตราออกซิเจนน้อยเนี่ยจะเข้ามาด้านขวาช่วงบนของหัวใจก่อนนะครับคือ right atrium แล้วตอนนี้เลือดที่ไม่ค่อยมีออกซิเจนหรือมีอัตราออกซิเจนน้อยเนี่ยจะปั๊มเข้าไปในด้านล่างด้านขวาของหัวใจคือ right ventricle นะครับแต่ตอนนี้ตอนเลือดที่ไม่ค่อยมีออกซิเจนเนี่ยจากที่อยู่ใน right ventricle แล้วเนี่ยมันจะปั๊มเข้าไปในปอดนะครับผ่านเส้นเลือดที่เขาเรียกว่า pulmonary artery นะครับตอนนี้ตอนเลือดที่ไม่ค่อยมีออกซิเจนเข้าไปในปอดแล้วนะครับมันก็จะจับออกซิเจนใช่ไหมตอนนี้เลือดที่ไม่ค่อยมีออกซิเจนแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นเลือดที่มีออกซิเจนสูงใหม่เหมือนเดิมพอมันได้ออกซิเจนจากการที่เราหายใจเข้ามาในปอดใช่ไหมครับแล้วตอนนี้ตอนเลือดที่มีอัตราออกซิเจนสูงแล้วเนี่ยอยู่ในปอดเนี่ยมันก็จะกลับเข้าไปในหัวใจด้านซ้ายช่วงบนของเราหรือว่าที่เราเรียกว่า left atrium นะครับผ่านเส้นเลือดที่เราเรียกว่า pulmonary vein นะครับตอนนี้เนี่ยเลือดเราเนี่ยตอนนี้ที่อยู่ในด้านซ้ายช่วงบนของร่างกายของหัวใจของเรามีอัตราออกซิเจนสูงแล้วเนี่ย
ก็จะเข้าไปช่วงล่างด้านซ้ายของหัวใจเราที่เราเรียกว่า left ventricle นะครับหลังจากนั้นเนี่ย left ventricle เนี่ยจะปั๊มเลือดที่มีอัตราออกซิเจนสูงเหล่านี้เนี่ยเข้าไปสู่หลอดเลือดแดงที่เราเรียกว่า ascending aorta นะครับและจาก ascending aorta เนี่ยเลือดในหลอดเลือดแดงเนี่ยก็จะเดินทางไปทั่วร่างกายของเราเลยเพื่อจะเอาออกซิเจนไปปล่อยไว้แล้วไปหล่อเลี้ยงร่างกายของเราเอาไว้ต่างๆสมองผิวหนังกล้ามเนื้อต่างๆนะครับอันนี้คือระบบวนเวียนของหัวใจของเราและกล้ามเนื้อของหัวใจเรานะครับกล้ามเนื้อของหัวใจเราอย่าลืมนะครับที่ผมบอกนะว่ากล้ามเนื้อของหัวใจเราเนี่ยสำคัญมากใช่ไหมครับมันหน้าที่มันคือปั๊มเลือดไปทั่วร่างกายของเรากล้ามเนื้อของหัวใจเราเนี่ยก็เป็นกล้ามเนื้อเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกล้ามเนื้อของหัวใจเราเนี่ยต้องการเลือดมาหล่อเลี้ยงต้องการออกซิเจนหรือเปล่าแน่นอนอยู่แล้วครับกล้ามเนื้อของหัวใจเราต้องการเลือดที่มีอัตราออกซิเจนสูงมาหล่อเลี้ยงมันเหมือนทั่วร่างกายของเราเนี่ยมันได้เลือดจากไหนเลือดจากไหนมาหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อของหัวใจของเรานะครับกล้ามเนื้อของหัวใจเราเนี่ยได้เลือดมาหล่อเลี้ยงมันเนี่ยจากจากจาก ascending aorta นะครับจำได้ไหมครับ ascending aorta เนี่ยเพิ่งได้เลือดจากห้องด้านซ้ายช่วงล่างของหัวใจที่เราเรียกว่า ventricle left ventricle เนี่ยมันปั๊มเลือดที่มีอัตราออกซิเจนสูงเข้าไปในเส้นเลือดที่เขาเรียกว่า ascending aorta นะครับถ้าเรามาดูหัวใจนะครับดูหัวใจใกล้ๆเนี่ยจะเห็นเส้นเลือดเล็กๆบนตัวหัวใจนะครับที่มันมาจาก ascending aorta นะครับเส้นเลือดสองเส้นเลือดนี้เนี่ยที่มาจากเส้นเลือด ascending aorta เนี่ยเขาเรียกว่า coronary artery นะครับ coronary artery เนี่ยเป็นเส้นเลือดที่มาจาก ascending aorta นะครับและสองเส้นเลือดเนี่ยสองเส้นเลือดที่เราเรียกว่า coronary artery เนี่ยจะนำเลือดที่มีอัตราออกซิเจนสูงมากมาหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อของหัวใจนะครับอันนี้สำคัญมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกล้ามเนื้อของหัวใจเนี่ยได้เลือดที่มีอัตราออกซิเจนสูงมาหล่อเลี้ยงมันนะครับจากเส้นเลือดที่เราเรียกว่า coronary artery นะครับและ coronary artery เนี่ยได้เลือดที่มีอัตราออกซิเจนสูงจากเส้นเลือด ascending aorta นะครับอันนี้สำคัญมากเลยตอนนี้นะครับเราเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าเนี่ยกล้ามเนื้อของหัวใจเนี่ยมันได้เลือดมาหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อของมันจากไหนใช่ไหมครับจาก coronary artery ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเรามาดูกันเกี่ยวกับอาการเจ็บหน้าอกแบบstable angina กันใหม่นะครับคนไข้ที่มีการเจ็บหน้าอกแบบ stable angina นะครับเส้นเลือดที่มันนำเลือดที่มีอัตราออกซิเจนสูงเนี่ยมาหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อของหัวใจเนี่ยหรือเส้นเลือดที่เราเรียกว่า coronary artery เนี่ยมันตีบนะครับมันมีหินปูนเกาะนะครับหรือมีไขมันเกาะหรือมีคอเลสเตอรอลเกาะอยู่ในผนังในของมันเพราะว่าคนไข้เนี่ยเขาไม่ดูแลตัวเองนะครับไม่มีชีวิตที่ดีไม่มีวิธีชีวิตที่ดีไม่ยอมออกกำลังกายทานอาหารไม่มีประโยชน์นะครับทำให้มีคอเลสเตอรอลหรือมีไขมันหรือมีหินปูนเกาะในผนังในของเส้นเลือด coronary artery ซึ่งเป็นเส้นเลือดที่นำเลือดที่มีอัตราออกซิเจนสูงมาหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจอันนี้คือปัญหาของคนไข้ที่เป็นการเจ็บหน้าอกที่มีการเจ็บหน้าอกแบบ stable angina นั่นเองนะครับคือเส้นเลือดมันตีบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาการของคนไข้นะครับตอนเขานั่งอยู่เฉยๆตอนเขาไม่ใช้แรงตอนเขาดูทีวีธรรมดาเนี่ยอาจจะไม่มีอาการอะไรนะครับเลือดอาจจะไหลมาหล่อเลี้ยงหัวใจแบบเพียงพอนะครับแต่ตอนเขาออกแรงตอนเขาเริ่มใช้แรงตอนเขาใช้กำลังตอนเขาต้องเดินขึ้นบันไดตอนเขาต้องยกของเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับตอนเราต้องออกแรงหัวใจเนี่ยต้องปั๊มแรงขึ้นเนี่ยหัวใจต้องเต้นแรงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยกล้ามเนื้อของหัวใจต้องการเลือดที่มีอัตราออกซิเจนมากขึ้นใช่ไหมครับคนไข้ที่เป็นเจ็บหน้าอก stable angina เนี่ยเพราะว่าเส้นเลือดมันตีบใช่ไหมครับตอนหัวใจมันต้องการเลือดมากขึ้นเนี่ยมันได้เลือดไม่เพียงพอใช่ไหมครับเพราะเส้นเลือดมันตีบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนหัวใจได้เลือดไม่เพียงพอเนี่ยคนไข้นะครับก็จะรู้สึกมีอาการเจ็บหน้าอกนะครับแล้วตอนคนไข้เนี่ยได้พักผ่อนได้นั่งใหม่เนี่ยหัวใจก็เต้นช้าลงเหมือนเดิมหัวใจไม่ต้องการเลือดเหมือนเดิมเพราะคนไข้ไม่ออกแรงนะครับแล้วตอนคนไข้เนี่ยไม่ออกแรงในหัวใจเนี่ยที่เส้นเลือดมันตีบเนี่ย
มันก็ได้รับเลือดไปหล่อเลี้ยงหัวใจเพียงพอเหมือนเดิมนะครับอันนี้คือปัญหาของคนไข้ที่เป็นการเจ็บหน้าอกแบบคอนแบบ stable angina นั่นเองนะครับคือเส้นเลือดที่มาหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อของหัวใจเนี่ยที่เราเรียกว่า coronary artery เนี่ยมันตีบจากคนไข้ไม่ดูแลตัวเองคนไข้ทานอาหารไม่มีประโยชน์คนไข้น้ำหนักเยอะเกินไปคนไข้ไม่มีวิถีชีวิตที่ดีนะครับทำให้เส้นเลือดตีบเพราะมีคอเลสเตอรอลมีไขมันมีหินปูนต่างๆในมาเกาะในผนังในของ coronary artery หรือเส้นเลือดที่นำเลือดที่มีอัตราสูงมาหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อของหัวใจนั่นเองนะครับผมอยากจะสรุปอาการของเจ็บหน้าอกแบบ stable angina อีกสักนิดหนึ่งครับอีกสักสั้นๆสักนิดหนึ่งนะครับเพราะอันนี้เนี่ยสำคัญมากเลยนะครับคนไข้นะครับอย่างที่บอกไปนะคนไข้ที่เป็นการเจ็บหน้าอกแบบ stable angina นะครับเส้นเลือดที่นำเลือดมาหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจของเขาตีบลงนะครับเป็นเพราะว่าเขาไม่มีวิถีชีวิตที่ดีไม่ได้ใช้วิถีชีวิตที่ดีตีบลงเพราะว่าผนังในของเส้นเลือดที่นำเลือดมาหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อของหัวใจเนี่ยมีหินปูนเกาะนะครับมีมีมีไขมันเกาะและมีคอเลสเตอรอลเกาะในผนังในทำให้เลือดเนี่ยมันไหลมาหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจไม่เพียงพอนะครับโดยเฉพาะตอนคนไข้ออกแรงตอนคนไข้ออกแรงแล้วหัวใจต้องเต้นแรงขึ้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นหัวใจต้องการเลือดมากขึ้นและตอนหัวใจไม่ได้รับเลือดเพียงพอตอนคนไข้ออกแรงนะคนไข้ก็จะมีการเจ็บหน้าอกนะครับหลังจากนั้นเนี่ยตอนคนไข้ได้พักผ่อนตอนหัวใจเนี่ยเต้นช้าลงหัวใจไม่ต้องการเลือดมากเท่าเดิมแล้วเพราะคนไข้ไม่ได้ออกแรงเนี่ยการเจ็บหน้าอกต่างๆเนี่ยของคนไข้ก็จะหายไปทันทีเลยนะครับอันนี้คืออาการเจ็บหน้าอกแบบ stable angina เพราะฉะนั้นนะครับการเจ็บหน้าอกแบบ stable angina เนี่ยนะเป็นคล้ายๆเป็นคำเตือนนะครับหัวใจเนี่ยเตือนคนไข้นะว่าถึงเวลาแล้วนะครับว่าเราต้องมีวิถีชีวิตที่ดีถึงเวลาแล้วนะครับที่เราต้องดูแลสุขภาพของเราทานอาหารให้มีคุณค่านะครับลดน้ำหนักหัวใจเราบอกเราว่าอย่างนี้นะครับตอนเราเจ็บหน้าอกแบบ stable angina เนี่ยเพราะว่าถ้าเราไม่ดูแลตัวเองนะครับต่อไปเนี่ย ถ้าเราเจ็บหน้าอกแบบ stable angina เราไม่ดูแลตัวเองเนี่ยเราปล่อยตัวเราทานอาหารไม่มีคุณค่าเราไม่ลดน้ำหนักต่อไปเนี่ยจะมีอาการแทรกซ้อนอะไรนะครับที่มันเรียกว่า myocardial infarction นะครับหรือเรียกง่ายว่า heart attack นะครับ myocardial infarction หรือ heart attack คืออะไรนะครับคือตอนเส้นเลือดเนี่ยที่นำเลือดมาหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อของหัวใจเนี่ยหรือ coronary artery เนี่ยมันมีการอุดตันเต็มที่นะครับเลือดที่มีอัตราออกซิเจนสูงเนี่ยมันไม่สามารถมาหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อของหัวใจบางส่วนเพราะหลอดเลือดที่นำเลือดมาหล่อเลี้ยงหัวใจเนี่ยมันอุดตันเต็มที่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยตอนเลือดเนี่ยไม่มาถึงกล้ามเนื้อบางส่วนของหัวใจเนี่ยเซลล์ของกล้ามเนื้ออันนั้นเนี่ยจะตายนะครับการที่เซลล์ของหัวใจตายโดยไม่ได้เลือดมาหล่อเลี้ยงหัวใจเนี่ยเขาเรียกอันนี้ภาวะนี้นะครับเขาเรียกว่า necrosis นะครับแล้วตอนเซลล์ในหัวใจตายลงเนี่ยอันนี้นะครับเป็น permanent damage นะครับเป็นการบาดเจ็บที่ถาวรเลยนะครับหัวใจเราเนี่ยจะไม่มีวันทำงานเหมือนเดิมเหมือนเมื่อก่อนนะครับเป็นการบาดเจ็บแบบถาวรเพราะว่าเลือดมันไม่มีโอกาสที่มาหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อของหัวใจนานเกินไปจนเซลล์ในหัวใจเนี่ยตายลงนะครับและการทำงานของหัวใจเรานะครับอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยมันจะมีการบาดเจ็บแบบถาวรแล้วหัวใจเนี่ยมันจะไม่ทำงานเหมือนเดิมนะครับแต่คนไข้เนี่ยที่เป็นการเจ็บหน้าอกแบบ stable angina นะครับหัวใจเนี่ยมันยังไม่มี permanent damage หัวใจยังไม่มีการบาดเจ็บแบบถาวรนะครับเซลล์ของหัวใจเนี่ยยังไม่ตายนะครับแค่คนไข้เนี่ยไม่ได้รับเลือดเพียงพอเป็นระยะตอนคนไข้ออกแรงนะครับตอนคนไข้เนี่ยตอนคนไข้ออกแรงแล้วหัวใจเต้นแรงขึ้นแล้วต้องการเลือดมากขึ้นน่ะคนไข้เนี่ยไม่ได้รับเลือดแบบเพียงพอเป็นระยะอันนี้คือเจ็บหน้าอก stable angina นะครับแต่เซลล์ในหัวใจเนี่ยคนไข้เป็นเจ็บหน้าอก stable angina เนี่ยยังไม่ตายลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูแลตัวเองถ้าเราเปลี่ยนวิถีชีวิตของเรานะครับเราสามารถ reverse เราสามารถทำให้อาการต่างๆที่เราเจ็บหัวใจเนี่ย
กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้นะครับกลับมาเป็นปกติได้ เพราะฉะนั้นนะครับเราอยากจะให้เส้นเลือดที่นำเลือดมาหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยหรือ coronary artery ของเราเนี่ยเราอยากจะให้เนี่ยเลือดมันไหลดีเหมือนเดิมแล้วตอนเราออกกำลังกายหรือตอนเราใช้แรงเนี่ยเลือดมันจะไหลมาหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจดีเหมือนเดิมโดยที่เราจะไม่มีการเจ็บหน้าอกเพราะฉะนั้นนะครับการที่คนไข้เจ็บหน้าอกแบบ stable angina เนี่ยคือหัวใจของเราเองนะครับเตือนเราว่าเนี่ยเราต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตแล้วเพราะว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนวิถีชีวิตเนี่ยมันจะมีอาการแทรกซ้อนของหัวใจที่เราเรียกว่า myocardial infarction นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนหัวใจเตือนเราเนี่ยว่าเราต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตเนี่ยเราควรจะฟังหัวใจการรักษาเบื้องต้นนะครับของคนไข้ที่เป็นการเจ็บหน้าอกแบบ stable angina นะครับคือเปลี่ยนวิถีชีวิตครับคือมีวิถีชีวิตที่ดีวิถีชีวิตที่ healthy มันจะได้ลดหินปูนในในเส้นเลือดที่นำเลือดมาหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเลือดเนี่ยจะได้ไหลไปหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจแบบเต็มที่โดยเฉพาะตอนคนไข้ออกแรงนะครับอันนี้คือวิธีการรักษาเบื้องต้นนะครับคือถ้าคนไข้สูบบุหรี่เนี่ยเราควรจะบอกให้คนไข้งดสูบบุหรี่ใช่ไหมครับเพราะว่าตอนสูบบุหรี่เนี่ยควันของบุหรี่เนี่ยมันจะไปทำร้ายเส้นเลือดเส้นเลือดของเรานะครับควันของบุหรี่เนี่ยมันจะไปทำให้มีการบาดเจ็บต่อผนังในของเส้นเลือดของคนไข้ทำให้มีหินปูนทำให้เลือดเนี่ยไหลไม่ดีนะครับถ้าคนไข้มีอัตราโลหิตถ้าคนไข้มีความดันโลหิตสูงนะครับขอให้คนไข้ลดความดันโลหิตเนี่ยมาอยู่ในปริมาณเหมือนเดิมอยู่ในเกณฑ์ธรรมดานะครับเพราะว่าถ้าคนไข้มีความดันโลหิตสูงนานๆเนี่ยนานๆเข้าเนี่ยเส้นเลือดของเราเนี่ยจะแข็งตัวมากขึ้นนะครับเส้นเลือดของเราเนี่ยจะไม่มีความยืดหยุ่นเหมือนเมื่อก่อนนะครับไม่มี elasticity นะครับทำให้เลือดเนี่ยมันไหลไม่ดีเหมือนเดิมนะต่อไปนะครับคือลดน้ำหนักนะครับส่วนมากเนี่ยคนไข้ที่มีการเจ็บหน้าอกแบบ stable angina เนี่ยจะเป็นคนไข้ที่มีน้ำหนักตัวค่อนข้างสูงนะครับตอนเราลดน้ำหนักนะครับความดันโลหิตของเราก็จะต่ำลงด้วยนะครับและไขมันไม่ดีในร่างกายของเราเนี่ยไขมันไม่ดีเขาเรียกว่า LDL นะครับก็จะลดลงด้วยนะครับไขมันพวกนี้เนี่ยไขมันไม่ดี LDL เนี่ยเป็นไขมันที่มาเกาะอยู่ในผนังในของเส้นเลือดของเรานั่นเองนะครับอันนี้สำคัญมากเลยนะครับถ้าคนไข้เป็นเบาหวานนะครับมันสำคัญมากนะครับที่คนไข้ต้องเจอคุณหมอบ่อยๆเพื่อจะดูว่าน้ำตาลในเส้นเลือดน้ำตาลในสายเลือดของเราเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกติหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าน้ำตาลมันสูงมากนะครับจะทำให้น้ำตาลเนี่ยไปเกาะในในเส้นเลือดในผนังในของเส้นเลือดได้นะครับทำให้เป็นคล้ายๆหินปูนนะครับอันนี้เนี่ยจะทำให้เลือดเนี่ยมันไหลไม่ค่อยดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนไข้เป็นเบาหวานนะครับการควบคุมเบาหวานหรือว่าการดูแลรักษาให้ให้ให้น้ำตาลเนี่ยในร่างกายของเราเนี่ยอยู่ในปริมาณปกตินี่สำคัญออกกำลังกายนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับตอนเราออกกำลังกายเนี่ยเราจะเพิ่มคอเลสเตอรอลดีในร่างกายของเรานะครับคอเลสเตอรอลดีในร่างกายของเราเขาเรียกว่า HDL นะครับ HDL คือคอเลสเตอรอลดี LDL คือคอเลสเตอรอลไม่ดีนะครับตอนเราออกกำลังกายเนี่ยเราจะเพิ่มคอเลสเตอรอลดีในร่างกายของเรานะครับและคอเลสเตอรอลดีเนี่ยจะนำคอเลสเตอรอลไม่ดีนะครับที่มันเกาะอยู่ในหลอดเลือดของเราเนี่ยคอเลสเตอรอลไม่ดีเนี่ยจะเกาะอยู่ในผนังในของเส้นเลือดของเราทำให้เรามีความดันโลหิตสูงทำให้เลือดไหลไม่ดีนะครับคอเลสเตอรอลดีเนี่ยจะเอาคอเลสเตอรอลไม่ดีนะพวกนี้เนี่ยที่เกาะอยู่ในเส้นเลือดของเราเนี่ยกลับมาที่ตับของเราแล้วตับของเราจะเผาผลาญจะ metabolize มันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการออกกำลังกายสำหรับคนไข้เนี่ยสำคัญมากนะครับแต่สำหรับคนไข้ที่มีการเจ็บหน้าอกแบบ stable angina นะครับสำคัญมากนะครับที่เขาจะคุยหารือกับหมอว่าออกกำลังกายแบบไหนดีที่สุดสำหรับเขานะครับว่าถ้าเขาออกกำลังกายหนักเกินไปออกแบบหักโหมเกินไปเนี่ยเขาจะมีการเจ็บหน้าอกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องคุยกับหมอในการออกกำลังกายที่มันมีความสมดุลนะครับระหว่างทำให้คนไข้ไม่เจ็บอกแต่ในเวลาเดียวกันเนี่ย
ออกกำลังกายแบบถ้ามีคุณค่ามีประโยชน์สำหรับสุขภาพของเขานะครับพยายามลดความเครียดนะครับแล้วพยายามทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อหัวใจของเราอย่างเช่นผักและผลไม้นะครับอันนี้สำคัญมากพยายามลดแอลกอฮอล์นะครับแล้วพยายามลดอาหารแบบที่เป็นอาหารมันๆนะครับและอาหารทอดๆนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นวิธีการรักษาคนไข้ที่มีการเจ็บหน้าอกแบบ stable angina แบบรักษาแบบเบื้องต้นนะครับแบบ initial treatment นะครับอันนี้เป็นการรักษาก่อนที่เราใช้ยานะครับก่อนที่เราใช้ยาต่างๆรักษาคนไข้ที่มีการเจ็บอกแบบ stable angina นั่นเองนะครับท่านนี้นะครับเขาบอกผมว่าเนี่ยเขาจะไปหาหมอนะครับเขาจะไปหาหมอของเขาและบอกอาการต่างๆที่เขาได้บอกผมมากับหมอของเขานะครับแล้วผมสันนิษฐานนะครับว่าหมอของเขาเนี่ยจะเช็คหัวใจเขาแบบทำอะไรที่เราเรียกว่า ECG หรือ electrocardiogram นะครับ ECG เนี่ยจะเช็คว่าหัวใจคนไข้เนี่ยเต้นธรรมดาหรือเปล่านะครับแล้วเราดูว่า electrical impulse หรือว่าวงจรไฟฟ้าของหัวใจเนี่ยตอนเต้นแต่ละครั้งเนี่ยคนไข้หัวใจเต้นธรรมดาหรือเปล่านะครับหลังจากนั้นนะครับผมสันนิษฐานว่ามีสิทธิ์นะครับที่คุณหมอของเขาเนี่ยจะทำอะไรที่เราเรียกว่า stress test นะครับ stress test คืออะไร stress test นะครับคือคุณหมออยากจะให้หัวใจเขาเต้นแรงขึ้นให้เต้นเร็วขึ้นเต้นแรงขึ้นนะครับเหมือนกับตอนที่คนไข้เนี่ยออกกำลังกายนะครับเพื่อจะดูว่าคนไข้เนี่ยจะมีการเจ็บหน้าอกตอนหัวใจเต้นแรงขึ้นเร็วขึ้นหรือเปล่านะครับคุณหมอจะทำอย่างนี้ยังไงนะครับคุณหมอจะให้คนไข้เดินเครื่องนะครับเดิน treadmill นะครับและในเวลาเดียวกันเนี่ยจะวัดความดันโลหิตของคนไข้วัดอัตราเต้นคนไข้หรือ heart rate แล้วก็ทำ ECG หรือดูโคจรไฟฟ้าของหัวใจคนไข้นะครับทำทุกอย่างในเวลาเดียวกันเลยนะครับอันนี้คือวิธีการวินิจฉัยต่างๆนะครับที่คุณหมอทำได้กับคนไข้ที่มีการเจ็บหน้าอกแบบ stable angina วันนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมหวังว่าทุกท่านเนี่ยจะได้อะไรเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการเจ็บหน้าอกแบบ stable angina กลับไปนะครับแล้วผมหวังว่าทุกท่านเนี่ยจะมีเวลานำข้อมูลนี้เนี่ยไปคุยกับ primary care doctor หรือหมอประจำบ้านของท่านนะครับเพื่อจะหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือวิธีการป้องกันการเจ็บหน้าอกแบบ stable angina นะครับวิดีโอหน้านะครับผมจะคุยต่อเกี่ยวกับว่าเราคุยอะไรกันบ้างในนิวซีแลนด์นะครับท็อปิกใหญ่เลยท็อปิกสำคัญในนิวซีแลนด์นะครับเจอกันในวิดีโอหน้านะครับผมนายแพทย์จักริวัฒน์ครับ